สวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับผมตั้งใจจะนำเสนอเกี่ยวกับประสบการณ์การสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการนำเสนอเป็นตอนให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังมาแล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ที่ผมทำมาได้เลยนะครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะเรียนแจ้งเพื่อนๆได้รับทราบนั่นก็คือว่าในโปรเจกต์ของการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผู้รับเหมาได้เทงานผมไปเนื่องจากว่าให้เหตุผลว่าไม่มีทีมงานที่จะมาทำต่อทำให้โปรเจกต์ของผมเกิดการสะดุดชั่วคราวอย่างไรก็ตามผมก็ยังจะยืนยันกับเพื่อนๆว่าผมก็ยังจะดำเนินการทำโปรเจกต์ของผมให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้โดยวิธีการของผมนั้นก็คือผมได้มีการจ้างช่างรายวันมาทำการก่อสร้างต่อร่วมกับตัวผมเองซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากเพิ่มขึ้นมานิดนึงอยู่ครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการสร้างร้านกาแฟสไตล์จั่วผสมโมเดิร์นด้วยตัวเองของผมอยู่ซึ่งก็เดินทางมาถึงตอนที่ 5เกี่ยวกับสเต็ปการทำฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในแล้วครับซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับครับตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าเพดานตรงพื้นที่ระเบียงไม้ด้านหน้าของผมนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นฝ้าระแนงนะครับในการที่จะตียึดกับเหล็ก2 คูณ 1หนา 1.2 มิลลิเมตรซึ่งผมทำเป็นโครงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเหตุผลที่ต้องใช้เหล็ก2 คูณ 1เพราะว่าตัวไม้ระแนงเนี่ยมันมีความกว้างอยู่ที่ 7.5 เซนติเมตรหนา 8 มิลลิเมตรนะครับซึ่งมันค่อนข้างหนักนะครับซึ่งจะมาใช้ซีไลน์แบบนี้มันค่อนข้างที่จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับพวกซีไลน์พวกนี้เราจะใช้ยึดกับพวกฝ้าพวกสมาร์ทบอร์ดผนังเบามากกว่านะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ได้มีการยิงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เหลือแค่ทำการยิงซิลิโคนอุดตัวหัวน็อตตรงนี้นะครับครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตีฝ้าเพดานร้านกาแฟในฝันของผมนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าผมก็จะใช้ตัวซีไลน์ครับในการที่จะถักไปก่อนนะครับไปตามแนวขวางตรงนี้ซึ่งระยะของซีไลน์ที่ผมวางไว้ก็คืออยู่ที่ 0.4 เมตรนะครับก็มีการถักไว้แล้วปุ๊บก็จะมีการใช้ตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดตัวนี้ครับซึ่งผมใช้ของตาเพชรหนาอยู่ที่ 4 มิลลิเมตรในการที่จะตีนะครับก็ตีเป็นแนวไปลักษณะนี้ครับส่วนตรงนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับตีฝ้าไปเรื่อยจนกว่าที่จะถึงตรงจุดนั้นนะครับด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการทำฝ้าเพดานด้านบนนะครับของร้านกาแฟของผมครับก็จะเห็นว่าวันนี้เราทำเสร็จแล้วครับในลำดับถัดไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปูผนังด้านข้างโดยรอบอย่างที่ผมเคยแจ้งไปนะครับครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับซึ่งผมเองก็ออกแบบไว้ก็จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับเดินขึ้นมาก็จะเข้ามาประตูตรงจุดนี้ครับแล้วก็มาที่ตรงเคาน์เตอร์ร้านกาแฟตรงนี้นะครับซึ่งผมก็จะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดตาเพชรหนา 8 มิลลิเมตรเนี่ยนะครับก็มีการปิดตรงนี้กับตรงนี้ด้วยส่วนด้านข้างก็จะเป็นการปูผนังด้านข้างซึ่งผมก็จะใช้สมาร์ทบอร์ดตาเพชรเช่นเดียวกันหนาอยู่ที่ 8 มิลลิเมตรในการที่จะมุงนะครับด้านในรอบเลยจนถึงตรงจุดนี้นะครับครับตัวนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟในฝันของผมนะครับซึ่งมาอัปเดตตอนนี้คือเรามีการทำตัวฝ้าเพดานด้านบนนะครับรวมไปถึงการปูผนังด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนของตัวฝ้าเพดานด้านบนนะครับก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไปครับเราก็จะมีการใช้ซีไลน์ในการที่จะยิงขวางไปอย่างนี้นะครับอยู่ที่ระยะ 0.4 เมตรนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการนำแผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดเนี่ยครับขึ้นไปปิด
ซึ่งแผ่นผ้าสมาร์ทบอร์ดเนี่ยผมใช้ของตาเพชรนะครับหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรนะครับเอาขึ้นไปปิดแล้วก็ยิงตัวสกรูนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการปูผนังด้านในตรงนี้นะครับผมก็จะมีการฝากเหล็กนะครับไว้แต่ละช่วงเสานะกึ่งกลางระหว่างตัวโครงข้าวนะครับเพื่อให้มันสามารถที่จะยึดติดกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดให้มันแน่นขึ้นนะครับในช่วงเสาแต่ละเสานะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็นำแผ่นสมาร์ทบอร์ดของตาเพชรเช่นเดียวกันนะครับความกว้างอยู่ที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา8มิลลิเมตรเข้าไปปิดแล้วก็ยิงสกรูนะครับซึ่งตรงนี้คือเรามีการทำเสร็จเรียบร้อยทั้ง2ส่วนนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้นะครับรวมไปถึงตัวนี้ครับจะเป็นห้องเก็บของด้านในของผมก็จะมีการทำการปูผนังเช่นเดียวกันนะครับก็จะออกมาในรูปทรงลักษณะนี้นะครับด้านบนก็จะชนแผ่นฝ้านะครับที่เรามีการตีฝ้าไว้ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะชนพื้นนะครับแล้วก็จะมีการปูกระเบื้องตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับในส่วนของจุดที่ค่อนข้างทำงานยากก็คือจุดของการตัดแผ่นเนี่ยครับแผ่นสมาร์ทบอร์ดซึ่งเราใช้ตัวหินเจียหรือลูกหมูเราครับในการตัดซึ่งก็ต้องบอกว่าการตัดมันก็ค่อนข้างทำยากนะครับทำให้เวลาตัดแล้วมันประกบเนี่ยมันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็คงต้องใช้ตัวซิลิโคนนะครับในการที่จะอุดนะครับรวมไปถึงการยิงน็อตนะครับน็อตในส่วนของตัวฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ตัวผนังด้านข้างด้วยนะครับซึ่งการยิงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยิงจมบ้างไม่จมบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นปัญหาของผมอยู่นะครับก็ในส่วนของตรงนี้ก็เรามีการทำตีฝ้าเพดานแล้วก็ปูผนังด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับสเต็ปถัดไปก็คงต้องมีการทำในเรื่องของการฉาบนะครับฉาบแล้วก็ทาสีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะนำเสนอเพื่อนๆให้รับชมรับฟังในตอนถัดไปแล้วกันนะครับครับในเรื่องของการทำฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในก็ถือว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งในการก่อสร้างที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าในขั้นตอนนี้จะเป็นในเรื่องของการโชว์เกี่ยวกับพวกพื้นผิวพวกผนังวัสดุต่างๆให้คนทั่วไปได้เห็นซึ่งก็ต้องมีความสวยงามด้วยซึ่งในเรื่องของการทำเนี่ยจะต้องอาศัยความละเอียดแล้วก็ความมีฝีมือของช่างในการทำพอสมควรอยู่ครับจากประสบการณ์ของผมก็มีข้อแนะนำให้เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูดังต่อไปนี้ครับข้อ1ครับแผ่นฝ้าเพดานมีขนาดบางเกินไปซึ่งมีความหนาแค่4มิลลิเมตรทำให้เวลายิงสกรูแล้วหัวมันไม่ค่อยจมครับโดยในจุดของการยิงฝ้าเพดานด้านบนนะครับผมอยากจะแนะนำว่าไอตัวแผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดที่เรามาทำการตีเป็นฝ้านะครับก็น่าจะใช้ความหนาอยู่ที่6มิลลิเมตรน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าในส่วนของผมเองเนี่ยใช้ความหนาอยู่ที่แค่4มิลลิเมตรนะครับเวลาเรามายิงหัวสกรูนะครับฝังลงไปเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะมีการโผล่นะครับโผล่ของหัวสกรูให้เห็นนะครับซึ่งดูแล้วก็ไม่ค่อยสวยงามแล้วมันก็จะสร้างปัญหาในเรื่องของการฉาบหรือทาสีในสเต็ปถัดไปนะครับซึ่งเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าขนาดของฝ้าเพดานเนี่ยมันบางเกินไปอยู่แค่4มิลลิเมตรนะครับเวลายิงสกรูไปเนี่ยมันก็จะโผล่นะครับถ้ายิงแรงไปเนี่ยมันก็จะทะลุเลยนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มีการทำการตีฝ้าลักษณะนี้ก็ผมแนะนำว่าน่าจะใช้ความหนาอยู่ที่6มิลลิเมตรน่าจะดีกว่านะครับเพื่อในการยิงสกรูที่ง่ายขึ้นและก็ความสวยงามในการที่จะทำการฉาบหรือทาสีในสเต็ปถัดไปนะครับข้อ2ครับเสียเวลามาเชื่อมเหล็กฝากตรงจุดโครงเข้ายิงแผ่นผนังด้านในครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับผมอยากจะแนะนำว่าในขั้นตอนของการทำโครงเข้าครับก่อนที่เราจะมีการกลุ่ผนังด้านในครับผมอยากแนะนำว่าเราควรที่จะมีการเชื่อมเหล็กเนี่ยให้มันมีความถี่นิดนึงครับเพื่อรับกับไอตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่เราจะมาทำการปิดนะครับซึ่งของผมเองเนี่ยมีการออกแบบไปว่าให้มีความกว้างเนี่ยนะครับอยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับซึ่งหลังจากที่มีการทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมาถึงขั้นตอนของการกุผนังด้านในนะครับเวลาแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาปิดเนี่ยผมพบว่ามันมีปัญหาคือการยิงสกรูแค่ตรงจุดนี้ครับตรงจุดนี้กับจุดนี้ครับ
จุดนี้นะครับมันทำให้มีแผ่นเนี่ยมันมีความขยือออกมานะครับหมายถึงช่วงที่เป็นต่อของเสานะครับในแต่ละจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดนี้เองหรือจุดพวกนู้นเองจุดนี้เองประมาณนี้ครับพอขยือมาปั๊บเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับฉะนั้นผมเลยจำเป็นต้องมีการใช้การเอาเหล็กมาเชื่อมฝากไว้นะครับซึ่งผมใช้เหล็ก3 คูณนิ้วครึ่งในแต่ละช่องนะครับเพื่อเวลามีการยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดความแข็งแรงนะครับเพราะว่าถ้าเรายิงแค่จุดนี้กับจุดนี้ที่มีระยะความกว้างแค่ 0.8 เมตรเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นในส่วนของผมเองเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องมีการนำเหล็กเนี่ยมาเชื่อมฝากไว้ในหัวเสาแต่ละจุดในแต่ละมุมครับค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับซึ่งมันทำให้เสียเวลาตรงนี้เพิ่มไปอีกยังไงเพื่อนๆถ้าเกิดมีการทำโครงเข้าเนี่ยขอให้ดูในประเด็นนี้ด้วยแล้วกันนะครับว่าจะต้องมีการเชื่อมเหล็กให้ถี่กว่าเดิมนะครับอาจจะเปลืองนิดนึงแต่ว่ามันทำให้ปัญหาเนี่ยไม่ต้องมาทำการแก้อีกนะครับแต่ถ้าท้ายวิธีการของผมก็คือมันก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เซฟได้นิดนึงนะครับก็ลองพิจารณาในความแตกต่างของตรงนี้ดูนะครับข้อ3ครับระยะโครงข้าวมีความห่างเกินไปซึ่งมีความห่างอยู่ที่1 เมตรไม่พอดีกับแผ่นผนังด้านข้างที่นำมาปิดซึ่งในหัวข้อนี้มันเป็นความผิดพลาดในการออกแบบของตัวผมเองเนื่องจากว่าผมมีการออกแบบระยะโครงข้าวผนังไว้ที่1 เมตรเพราะว่าต้องการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเหล็กซึ่งผลที่ได้ก็คือว่าเวลาผมนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดของผมที่มีขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรมาปิดแล้วเนี่ยมันทำให้ผมต้องมีการตัดส่วนเกินของแผ่นออกไปที่ 0.2 เมตรทุกแผ่นทำให้สูญเสียในเรื่องของค่าใช้จ่ายและก็สูญเสียเวลาเพิ่มเข้าไปอีกครับข้อ4ครับมีช่องว่างตรงจุดต่อแผ่นฝ้าและผนังด้านข้างห่างเยอะเกินจากการตัดแผ่นด้วยหินเจียในหัวข้อนี้ครับมันจะเป็นในเรื่องของการตัดแผ่นฝ้าหรือผนังด้วยหินเจียหรือลูกหมูบ้านเรานะครับซึ่งมันทำให้การตัดเนี่ยมันมีรอยที่มันไม่ตรงและก็ไม่เรียบเมื่อมันมาต่อกันแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดช่องว่างเยอะเกินไปซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรที่มันสามารถที่จะตัดแผ่นฝ้าหรือแผ่นผนังให้มันมีความตรงและเรียบเนียนกว่านี้นะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวหินเจียตัวนี้ในการตัดซึ่งมันเลยทำให้เกิดช่องว่างเยอะแต่ว่าผมก็ต้องมีการทำการแก้ไขโดยการใช้ซิลิโคนในการอุดในลำดับถัดไปนะครับเพื่อนๆก็ลองดูครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรที่มันสามารถที่จะทำการตัดแผ่นฝ้าหรือผนังสมาร์ทบอร์ดเนี่ยให้มันมีความตรงและก็เรียบเนียนมากกว่านี้ครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้การทำงานเนี่ยมีความง่ายขึ้นแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะครับและข้อ5ครับผมแนะนำในเรื่องของความปลอดภัยในการตัดแผ่นฝ้าและผนังสมาร์ทบอร์ดครับก็เนื่องจากว่าในขั้นตอนของการตัดแผ่นฝ้าและผนังสมาร์ทบอร์ดเนี่ยเราจะมีการใช้หินเจียหรือลูกหมูในการตัดใช่ไหมครับซึ่งผลที่ได้ก็คือฝุ่นมันจะออกมาเยอะมากโดยผมก็ค่อนข้างที่จะมีความกังวลในเรื่องของการป้องกันฝุ่นในจุดนี้ก็รบกวนเพื่อนๆลองพิจารณาในหัวข้อนี้เพิ่มเข้าไปด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการทำฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ขั้นตอนที่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะครับดูจากปัญหาที่ผมนำเสนอไปก่อนหน้านี้ซึ่งในขั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่จะต้องอาศัยความละเอียดแล้วก็ความมีฝีมือในเรื่องของการตกแต่งเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในสเต็ปในเรื่องของการปูพื้นกระเบื้องและก็บันไดทางขึ้นครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟในฝันของผมนะครับก็เรามาถึงขั้นตอนของการปูกระเบื้องพื้นนะครับซึ่งที่ผมเคยแจ้งตอนแรกคือในโซนของครับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างบันไดทางขึ้นร้านกาแฟในฝันของผมนะครับซึ่งก็จะมีทั้งหมด1 ขั้นนะครับที่ทำไว้นะครับ